อเคครับน้องๆครับต่อมาเรามาพูดกันถึงเรื่องคลื่นนะครับน้องครับคลื่นหรือว่าเวฟอย่างแรกเราต้องมาเรียนบทบรรยายของคลื่นก่อนคลื่นเนี่ยเรามีวิธีการแบ่งได้หลายแบบอย่างเช่นวิธีแรกเราจะแบ่งด้วยตัวกลางแบ่งว่าใช้ตัวกลางกับอีกอันหนึ่งคือไม่ใช้ตัวกลางแบบที่ใช้ตัวกลางเนี่ยมันก็จะมีพวกคลื่นเชือกคลื่นน้ำแล้วก็คลื่นเสียงส่วนคลื่นที่ไม่ใช้ตัวกลางเนี่ยก็คืออิเล็กโทรแมกเนติกเวฟหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองใช้วิธีการแผ่ออกไปนะครับต่อมาวิธีการแบ่งอีกแบบหนึ่งก็คือแบ่งตามทิศทางของการเคลื่อนที่ก็คือแบ่งเป็นตามขวางแล้วก็แบ่งเป็นตามยาวนั่นเองคำว่าตามขวางหมายถึงไงหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคลื่นวิ่งไปในทิศนี้อนุภาคจะสั่นอีกทิศหนึ่งพวกนี้คือคลื่นเชือกคลื่นน้ำแล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับผมอีกอันนึงก็คือทิศทางของคลื่นเป็นทางนี้ทิศทางของอนุภาคก็ไปทางเดียวกันก็คือขนานกันนั่นเองถ้าตามขวางก็คือตั้งฉากกันแต่ถ้าเกิดว่าตามยาวคือขนานกันมีที่เห็นชัดก็คือมีเสียงตัวเดียวนะครับนี่ก็คือการแบ่งคร่าวๆของคลื่นมาพูดกันว่าคลื่นคืออะไรคลื่นคือการส่งผ่านพลังงานในอนุภาคหนึ่งซึ่งเวลาเราส่งผ่านปุ๊บพลังงานอนุภาคได้รับพลังงานปุ๊บก็เกิดการสั่นก็เกิดเป็นคลื่นเป็นเวฟออกมาต่อมาเราก็ต้องมารู้กันก่อนว่าในคลื่นเนี่ยเราจะเรียนอะไรบ้างในคลื่นนะครับที่เราเรียนเราก็จะเรียนคลื่นก่อนคือคลื่นเชือกกับคลื่นน้ำคลื่นเชือกแล้วก็คลื่นน้ำซึ่งคลื่นเชือกกับคลื่นน้ำเนี่ยเราก็จะเรียนสมบัติของคลื่นนะครับแล้วก็องค์ประกอบคลื่นนะก็คือคลื่นเชือกกับคลื่นน้ำเนี่ยเราจะเรียนสมบัติของคลื่นกับองค์ประกอบของคลื่นต่อมาเราก็จะเรียนเรื่องเสียงเป็นคลื่นตามยาวย้ำอีกทีนะครับก็คือเรียนเรื่องเสียงเนี่ยก็จะมีเราก็จะเรียนสมบัติของคลื่นเหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นสมบัติของคลื่นเสียงเนาะแล้วก็จะเรียนปรากฏการณ์ของคลื่นของคลื่นเสียงนะครับต่อมาเราก็จะเรียนเรื่องแสงเหมือนกันแสงเราก็จะเรียนสมบัติของคลื่นปรากฏการณ์ของแสงไม่ค่อยมีแต่ว่าแสงเราจะเรียนเรื่องโสตทัศนะพี่เขียนง่ายๆกว่าเรียนเรื่องกระจกแล้วก็เลนส์นะกระจกบวกเลนส์อาจจะเป็นเรื่องที่น้องเคยเรียนมาตอนม.ต้นแล้วด้วยนะครับก็มปลายก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับก็เรามาเริ่มที่องค์ประกอบของคลื่นดีกว่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเรามาขึ้นเรื่ององค์ประกอบของคลื่นนะครับผมก็องค์ประกอบของคลื่นนะครับอย่างแรกเวลาเราจะดูองค์ประกอบของคลื่นเนี่ยเราจะดูที่เป็นกราฟนะกราฟแกน x เราจะให้เป็นแกนของเวลานะครับส่วนแกน y เราจะเป็นแกนของแอมพลิจูดนะเดี๋ยวซึ่งแอมพลิจูดคืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนใหญ่กราฟจะเป็นรูปแบบนี้เขาเรียกว่ากราฟไซน์ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ sinusoidal wave นะครับผมซึ่งสิ่งที่เราจะต้องรู้ในองค์ประกอบจะมีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือที่พี่พูดค้างไว้ก็คือแอมพลิจูดนะครับแอมพลิจูดหรือ A ภาษาไทยเขียนเป็นแอมพลิจูดอย่างนี้นะครับแอมพลิจูดเนี่ยหน่วยเป็นเมตรแอมพลิจูดคือระยะกระจับที่สูงสุดที่อนุภาคเคลื่อนที่วัดจากแนวกลางซึ่งแอมพลิจูดจะมีทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบนะครับ
ซึ่งค่าทั้งสองตัวเนี้ยจะเท่ากันตรงนี้ก็คือ a แล้วก็ a นะครับผมต่อมาจากแอมพลิจูดแล้วสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่ามีตัวแลมด้าตัวนี้เรียกว่าตัวแลมด้าหรือว่าความยาวคลื่นนั่นเองความยาวคลื่นหน่วยเป็นเมตรเช่นกันความยาวคลื่นคือความยาวตัวนี้ก็คือความยาวเส้นโค้งตัวนี้ว่ายาวเท่าไหร่นี่คือความยาวของคลื่นนะครับต่อมาสิ่งที่จะต้องรู้ก็คือคาบครับคาบคือเวลาที่ใช้เคลื่อนที่1 แลมด้านะครับซึ่ง1 แลมด้าเนี่ยเขาเรียกว่า1 รอบเคลื่อนที่ขึ้นแล้วก็ลงนะเป็น2 เตานะเขาเรียกว่า1 คาบนะครับ1 คาบก็มีหน่วยเป็นวินาทีครับผมพูดง่ายคาบก็คือ1 รอบใช้เวลากี่วินั่นเองนะครับต่อมาอีกอันนึงก็คือความถี่ครับน้องครับความถี่เนี่ยมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับความถี่มีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ซึ่งความถี่เนี่ยมีค่าเท่ากับ1 ส่วนคาบนี่คือสูตรตัวแรกที่น้องเห็นนะก็คือความถี่เท่ากับ1 ส่วนคาบถ้าเขียนเป็นภาษาคนพี่จะเขียนให้ได้ว่า1 วิเนี่ยได้กี่รอบก็คือว่าใน1 วิเนี่ยคลื่นเนี่ยสั่นไปได้กี่รอบก็คือออกมาหน่วยเป็นรอบต่อวิหรือว่าหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นั่นเองนี่เรารู้มา4 ตัวแล้วนะครับก็ต่อมาก็คือจะเป็นv ก็คือความเร็วของคลื่นนะครับก็มีหน่วยเป็นเมตร/เซกนั่นเองนะซึ่งความเร็วของคลื่นก็มีทิศทางไปทางนี้เนาะถ้าเกิดว่าตามรูปไปนี้ก็คือนี่ก็คือ v เป็นอย่างนี้ความสัมพันธ์ระหว่างความสัมพันธ์ของ v อันนี้อันสูตรแรกนะครับสูตรที่2ก็คือ v เท่ากับ f แลมด้านี่คือ5 ตัวละที่เราต้องรู้จักต่อมาจะมีอีกประมาณ3 คำครับน้องครับซึ่งอีก3 คำเดี๋ยวพี่ต้องลบตรงนี้ออกนะครับผมโอเคขอลบตรงนี้นะครับคำต่อมาที่เราต้องรู้จักก็คือหน้าคลื่นครับน้องครับหน้าคลื่นหน้าคลื่นคืออะไรอธิบายยากครับก็ลองจินตนาการดูแล้วกันสมมุตินี่เป็นถาดน้ำนะครับถ้าที่กดลงไปจิ้มลงไป1 ครั้งอย่างนี้นะจิ้มลงไปเนี้ย1 ครั้งมันจะเกิดอย่างนี้ใช่ไหมเราเคยเล่นกันตอนเด็กๆก็คือจะเป็นวงออกมาซึ่งวงเนี่ยแหละครับ1 วงเนี่ยเราเรียกว่าหน้าคลื่นนะครับซึ่งระยะห่างจากหน้าคลื่นถึงหน้าคลื่นเนี่ยมีความกว้างเท่ากับแลมด้านะครับอันนี้คือหน้าคลื่นนะครับสิ่งที่จะบอกได้คือว่าหน้าคลื่นเนี่ยเห็นได้จริงจากหน้าคลื่นแล้วมีอีกคำหนึ่งครับอีกคำหนึ่งเราเรียกว่ารัศมีคือทิศทางของหน้าคลื่นที่แพร่ออกไปอย่างเช่นก็คือทางนี้นี่ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้นี่คือรัศมีแสดงว่ารัศมีเนี่ยไม่เห็นใช่ไหมครับเราไม่เห็นจริงนะแต่เรารู้ว่ามันเป็นทิศทางของหน้าคลื่นที่เคลื่อนที่ไปต่อมาอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเฟสครับน้องครับซึ่งคำว่าเฟสเนี่ยมักจะเป็นข้อสอบอยู่เหมือนกันเฟสคืออะไรเฟสคือองศาที่เริ่มตรงเนี้ยอย่างถ้าเกิดว่าดูกราฟตรงเนี้ยเฟสก็เริ่มที่0 องศาใช่ป่ะครับเริ่มที่0 องศาเป็นกราฟไซน์ถ้าเกิดสมมุติว่าวันดีคืนดี
กราฟพี่เริ่มนี้แสดงว่ากราฟของพี่เริ่มที่90องศานั่นเองถามว่ากราฟ2ตัวนี้เฟสต่างกันเท่าไหร่0กับ90องศาก็คือต่างกัน90องศานั่นเองนะครับแล้วถามพี่ว่าแล้วเฟสจะออกมาเป็นแล้วเฟสจะออกข้อสอบยังไงเขาก็จะถามประมาณว่าเฟสที่ต่างกันหรือเดลต้าเฟสเนี่ยมีค่าเท่ากับ60องศาแลมด้าจะต่างกันเท่าไหร่หรือว่าแลมด้าจะต่างกันเท่าไหร่นั่นเองซึ่งวิธีทำพี่ก็อยากจะบอกว่าวิธีทำง่ายๆนะครับ360องศาเนี่ยก็คือรอบนี้คือต้องมาครับจะมีค่าเท่ากับ1แลมด้านั่นเองดังนั้นถ้าน้องเทียบอัตราส่วนแลมด้าเหมือนการเทียบบัญญัติยาปกตินะเราก็จะหาเฟสออกมาได้ครับผมนี่ก็คือองค์ประกอบของคลื่นที่น้องควรจะพอนึกออกว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับอีก1หัวข้อหรือ1บทนะครับผมก็ถ้าน้องคนไหนที่ข้องใจสงสัยหรือต้องการจะได้ความรู้ในบทนั้นๆเพิ่มเติมนะครับน้องสามารถคอมเมนต์ได้ใน YouTube Channel หรือว่าคอมเมนต์ได้ใน Facebook ของพวกพี่เลยนะครับผมซึ่งเป็นปฏิบัติการก็อยากช่วย Family นะครับสามารถเสิร์ชหาได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนที่ต้องการจะติดต่อกับพี่เป็นการส่วนตัวจะมีเบอร์และอีเมลขึ้นข้างล่างนี้นะครับผมก็ติดต่อพี่มาได้เพราะพี่มีสอนทั้งในเชียงใหม่และกรุงเทพนะครับผมก็จะเจอตัวหรืออะไรก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมติดต่อมาทางเบอร์พี่ที่เบอร์และอีเมลข้างล่างนี้นะครับผมขอบคุณครับ